มาแล้วจ้ามาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือแลกยิ้มท่านไหนยิ้มสวยท่านไหนยิ้มหวานยิ้มฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งสไตล์360องศายิ้มปากจูสไตล์ชมพู่อารยาหรือยิ้มปากอ้าเหมือนอ้ำพัชราภามาทางนี้เลยจ้ะมาแลกก๋วยเตี๋ยวเรือกับเราก๋วยเตี๋ยวของเราเข้มข้นรสแซ่บถึงเครื่องถึงใจจริงๆไม่ต้องควักเงินจ่ายสักบาทเดียวเพียงแค่ท่านยิ้มลองยิ้มสิจ๊ะยิ้มลองยิ้มยิ้มสวยมากใครที่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแรกกินของเราฟรีมาอ้าวโอ้โหแม่คุณเลยเดินเบาๆเดี๋ยวบันไดหักล้อเล่นนะน่ารักทีเดียวยิ้มสวยๆเอาสู้ตายขอ2โอ้โห2 นิ้วด้วย4เอากระมังมาเอากระมังดีกว่ามาเดี๋ยวพ่อครัวเดี๋ยวผสมอ้อยให้น้องเขาด้วยผสมอ้อยกับผสมลำไปด้วยเอาไปช่วยนี่ก่อนกินหมดแล้วมายิ้มต่อเดี๋ยวจะให้อีกนะครับโอเคครับขอบคุณครับนี่ยิ้มก่อนครับแฟนสเปคยังไงทอมเอาไปเลยสาวสวยที่สุดนี่สวยที่สุดเลยสวัสดีน้องสาวมีไลน์ป่ะขอไลน์ได้มั้ยแหมทำเป็นแอปไม่รู้จักจีบได้ไหมอ่ะน่ารักอ่ะชอบคนฟุ้งฟิ้งโอเคค่ะยิ้มได้ปะโอเคครับขอบคุณครับภาษาไทยเก่งไหมได้ใช่ไหมภาษาอังกฤษได้ไหม I love you แปลว่าอะไรก็เฉยเยอะเลย I love you ฉันรักเธอก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรดูโดก๋วยเตี๋ยวเรือดูโดโบ๊ทขอบคุณค่ะน่ารักเชียร์ตัวอะไรมาจากไหนเว้ยยิ้มสวยๆนี่ฟันหรือเล็บไดโนเสาร์เนี่ยเนาะแหมมีลายไหมค่ะแกเต็มตัวเชลายนะท้องอันนี้ดั้งเสริมมั้ยเนี่ยขอบคุณนะคะโพสท่าสักท่าหนึ่งโอ้โหแม่จริงๆเลยใจเย็นๆเดี๋ยวได้กินอ้าวลูกผู้ชายมันต้องกินเก่งจริงๆเลยเฮ้ยมันเป็นวะเนี่ยแม่คุณเลยนี่กระเทยหรือกระโถนเนี่ยฮะน่ารักที่มีชิดนี่อย่างคุณป้าคนนี้ผมไม่ให้นะถ้าคุณป้าไม่ยิ้มผมไม่ให้นะยิ้มล่าเริงเหมือนผัวตายแล้วเราได้มรดกยิ้มโอ้โหฟันเหรอเนี่ยฮะฟันหรือทางรถไฟ BTS เนี่ยฮะต้องให้ผมเคี้ยวให้ไหมฮะไม่ต้องนะค่อยๆดูดนะนี่เป็นเหนียวนุ่มนะป้านะไม่ต้องเคี้ยวนี่ละลายในปากเลยสวัสดีครับผมมีกี่ชามเอามาให้หมดเลยแหมเขินจังเลยอยากจะทราบว่ามีไฟหรือยังครับนี่ได้กันตอนเมาเหรอครับที่ผมพูดมาให้มีคน